นิทานเรื่องกำเนิดโพโคจังเล่าเรื่องโดยตุ๊กป่องกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเด็กหญิงตาแป๋วชื่อนานะจังร้องไห้งองแงงงอแงขี้แยะขี้แยแงแงเสียงดังคุณแม่ท่องโอมโพโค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 เพียงโพโคจังโอมเพียงนี่เจ๋งสุดๆนะนะจังหยุดร้องไห้ทุกครั้งเอิกอาร์กอารมณ์ดีๆทันทีหัวเราะเสียงดังฉับพลันแม่คิดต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 ิดดีจังดีจังวันเกิดปีนี้ทำตุ๊กตาหมีให้นานะจังคุณแม่ทั้งโอมโพโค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 เพียงโพโคจังนานะจังกระโดดดีใจอุตะอะอายน้องโพโคจังไปไหนอุ้มไปตลอดทั้งหอมทั้งกอดอุ้ยน่ารักจังกินข้าวก็กินด้วยกันทุกวันทุกวันเล่นกันเสียงดังตอนนอนก็นอนด้วยกันทุกวันทุกวันรักจังรักจังยิ่งนานยิ่งรักมากมากอยู่ใกล้ไม่จากน้องโพโคจังเมื่อนานนะจังโตโอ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 เพื่อนล้อมหน้าล้อมหลังไม่มีเวลามามองไม่เล่นกับน้องโถโพโคจังยกให้น้องน้อยคนใหม่ดูแลต่อไปโถโพโคจังน้องน้อยค่อยๆโตโอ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 เพื่อล้อมหน้าหลังยกให้น้องนี้น้องนั้นเปลี่ยนไปหลายบ้านโถโพโคจังโพโคจังกะแมมกะมอมไม่มีใครหอมใครกอดสักครั้งเงาเหงาเศร้าส้อยหงอยนักไม่มีใครรักแล้วโพโคจังวันหนึ่งมาอยู่บ้านใหม่หญิงท้องเป็นใครอุ๊ยคุ้นตาจังเพ่งเพ่งเล็งเล็งมองมองหญิงสาวถึงร้องโอ้โพโคจังกอดโพโคจังแนบอกแม้สกกรบปรกหุ้ยคิดถึงจังอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวหูตาหน้าหัวสะอาดอีกครั้งตั้งใจใช้ผ้าขาวนุ่มมาปะแปะปุ่มซ่อมส่วนที่พังไปไหนอุ้มไปตลอดทั้งหอมทั้งกอดน้องโพโคจังทุกวันอารมณ์ดีดีหญิงสาวใจดีมีโพโคจังความรักอบอุ่นใกล้ชิดได้ชุบชีวิตให้โพโคจังและแล้วอุแวอุแวอะแต่ช้าแต่น้องน่ารักจังอยู่ใกล้ไม่ห่างน้องน้อยทิ้งน้อยน้อยน้อยติ้งทังติ้งทังทุกวันนั่งเล่นกับน้องเข้านอนกับน้องรักจังรักจังพ่อแม่จะพาไปไหนยิ้มแย้มแจ่มใสทุกครั้งทุกครั้งไม่ว่าไปไหนต่อไหนถึงบ้านทันใดกอดพี่โพโคจังเมื่อน้องน้อยโตโอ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 เพื่อนล้อมหน้าล้อมหลังโพโคจังมองอย่างรักใคร่เข้าอกเข้าใจสุขใจสุขจังโพโคจังเห็นภาพพร้อมคิดติดติดติดปิ๊งปิ๊งปังปังๆ
หลับตาท่องโอมโพโคโพโคโพโคเพียงโพโคจังลาทุกคนก่อนนะจ๊ะต้องไปละจ๊ะลานานะจังตั้งใจไปหาเด็กเด็กตัวน้อยตัวเล็กทั่วโลกสักครั้งเด็กน้อยรอหน่อยรอนะจะได้พบกับพี่โพโคจังSee you again.